หลังจากที่คลิปที่แล้วเราทำรีวิวติดตั้งเครื่องเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเทสระบบเสียงนะครับของชุดลำโพง Bostwick และก็ตัวแอม Bostwick นะครับไปลองฟังกันดูเลยครับ
วันนี้ก็มาทำรีวิวให้ดูแนวเสียงคร่าวๆเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ